เรื่องเล่าจิตผวาตอนที่2ศาลพระภูมิร้างบ้านร้างท้ายหมู่บ้านทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านเมื่อมืดค่ำจะไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนี้เลยนอกจากเป็นคนต่างถิ่นที่ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเมื่อเดินผ่านมาทางบ้านร้างหลังนี้เป็นอันต้องได้วิ่งกันป่าราบเลยทีเดียวเรื่องนี้พี่คนหนึ่งได้เล่าให้ผมฟังและผมนำมาเล่าในช่องไทยสารแนเพื่อความบันเทิงและขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพิ่มแรงใจให้กับช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับจริงๆแล้วเรื่องผีหลอกหรือเจอผีที่บ้านร้างท้ายบ้านหลังนี้ก็เป็นเหมือนเรื่องที่เจอกันแล้วมาเล่าให้กันฟังแบบหลอนๆกันเรื่อยมาไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรกันเกิดขึ้นจนอยู่มาวันหนึ่งได้มีกลุ่มคนจากหมู่บ้านอื่นที่เข้ามาท้าล่าผีเหมือนที่กำลังฮิตกันอยู่กลุ่มคนเหล่านี้มีอยู่5คนเป็นชาย3หญิง2เป็นวัยรุ่นที่มาจากต่างถิ่นพวกเขาเข้ามาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับบ้านร้างท้ายหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านๆมาให้พวกเขาฟังพวกเขาก็ยิ้มออกมาแล้วก็พูดว่าอยากเจอบ้างหวังว่าตอนนี้พวกเขาจะไปเจอแบบที่ชาวบ้านบอกค่ำของคืนนั้นเองหนุ่มสาวทั้ง5คนก็เตรียมตัวกันไปที่บ้านร้างท้ายหมู่บ้านหลังนั้นชาวบ้านหลายคนห้ามพวกเขาก็ไม่ฟังบอกอยากเจอผีพวกเขาไม่กลัวอีกอย่างพวกเขาบอกว่าไปมาหลายที่แล้วที่บอกว่าเด็ดๆบอกว่าเฮี้ยนๆแต่พวกเขาไม่เคยเจออะไรเลยคราวนี้ถ้ามีจริงแบบที่บอกก็ถือว่าพวกเขาโชคดีแล้วเพราะอยากเจอผีเหมือนกันอยากรู้ว่าหน้าตาตัวตนของผีนั้นจะเป็นอย่างไร3 ทุ่มของคืนนั้น5 หนุ่มสาวก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านร้างหลังนั้นประตูรั้วของบ้านร้างนั้นผุพังไปหมดแล้วเมื่อมองจากภายนอกของบ้านเข้าไปก็จะเห็นบ้านหลังใหญ่ที่ผุพังไปคาดว่าบ้านหลังนี้แต่ก่อนจะต้องเป็นบ้านของคนที่มีฐานะอย่างแน่นอนเพราะบริเวณบ้านตัวบ้านเป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลยถ้ามีเก่าและผุพังจะต้องเป็นบ้านหลังที่สวยงามที่สุดที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี้อย่างแน่นอนทั้ง5คนมองบ้านหลังนี้อยู่ภายนอกไม่นานก็ชวนกันเดินเข้าไปในเขตบ้านเมื่อผ่านรั้วบ้านเข้ามาผลพุ่มไม้พุ่มใหญ่ที่อยู่หน้าบ้านทุกคนก็มองเห็นศาลพระภูมิที่ทำจากไม้เสาเดียวตั้งอยู่หลังพุ่มไม้นั้นซึ่งถ้ามองจากด้านนอกจะมองไม่เห็นศาลพระภูมินี้เลยทั้ง5คนมองหน้ากันแล้วชายหนุ่มที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้นำทีมชื่อเชก็พูดขึ้นว่าพวกเราทั้ง5คนอยากเห็นผีอยากเจอผีและที่นี่มีคำร่ำลือว่ามีผีหลอกหลอนคนอยู่เป็นประจำพวกเราไม่ให้หลอกแล้วหลอกพวกเราได้เลยเมื่อเชพูดจบเหมือนมีลมพัดแรงๆวูบหนึ่งผ่านหน้าพวกเขาไปใบไม้แห้งผงดินปลิวว่อนปลิวกระจายวูบเดียวก็สงบนิ่งไป5 คนที่มานี้ชายหนุ่ม3 คนคนหนึ่งชื่อเชดนและวิทย์ส่วนหญิงสาว2 คนชื่อโบและแนนทั้ง5 คนเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันเป็นพวกที่ชอบท้าล่าผีเป็นชีวิตจิตใจที่ไหนว่ามีว่าเด็ดพวกเขาก็จะไปลองกันทุกสถานที่ทุกคนเร่งเดินเข้าไปในตัวบ้านที่มองเห็นบันไดสูงขึ้นจากพื้นประมาณ11 ขั้นแต่ก่อนที่ทุกคนจะเดินผ่านศาลพระภูมิเก่าหลังนั้นไปทุกคนก็ได้ยินเสียงห้าวต่ำลึกของผู้ชายพูดเหมือนตวาดขึ้นว่าออกไปทุกคนหยุดแล้วหันไปมองทางศาลพระภูมิเก่านั้นพร้อมกันแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นคือศาลเก่าๆที่ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆอยู่ในบริเวณนั้นเลยทั้งหมดมองไปรอบๆบ้านรอบๆศาลว่าจะมีใครอยู่แถวนั้นหรือไม่เพราะทุกคนคิดว่าอาจจะมีคนมาแกล้งพวกตน
แต่ก็ไม่เจอสิ่งมีชีวิตใดๆที่อยู่ในบริเวณนั้นเลยทั้งหมดมองหน้ากันเชก็พูดขึ้นว่าเสียงอาจจะมาจากที่อื่นไปต่อกันเถอะก่อนที่ทุกคนจะก้าวขาเข้าไปในบ้านต่อเหมือนมีอะไรดลใจให้ทุกคนยกมือขึ้นไหว้ศาลนั้นพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายเมื่อมาถึงบันไดบ้านร้างทุกคนก็หยุดมองหน้ากันแล้วเชก็ก้าวขาขึ้นบันไดไปเป็นคนแรกทุกคนเดินตามเชขึ้นไปบนชานเรือนทุกคนสังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้หลังใหญ่มากมีโถงหน้าบ้านกว้างขวางเหมือนเอาไว้รับแขกตรงกลางชานบ้านนั้นมีชั้นที่ยกสูงขึ้นจากพื้นประมาณ50 เซนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างประมาณ4 คูณ 4 เมตรรอบๆจะเป็นเหมือนทางเดินรอบๆบริเวณนี้เป็นห้องที่สร้างไว้รอบๆ3 ห้องใหญ่เหมือนจะเป็นห้องนอนเยื้องไปทางทิศตะวันตกมีทางเดินไปอีกห้องคาดว่าน่าจะเป็นห้องครัวครับทุกคนเดินตามกันไปหยุดอยู่หน้าห้องแรกสาดไฟฉายไปมารอบๆบริเวณทุกคนมีไฟฉายติดมือกันมาคนละกระบอกห้องแรกนี้บานประตู2 บานปิดไว้แต่ไม่ได้ใส่กุญแจเหมือนปิดไว้เฉยๆขณะที่ทุกคนยืนมองประตูห้องแรกอยู่นั้นจู่ๆประตูก็เปิดพรวดออกพร้อมกันอย่างแรงพร้อมกับมีลมพัดวูบใหญ่ออกมาจากห้องนั้นบานประตูชนเข้ากับฝาบ้านอย่างแรงจนทั้ง5 คนเผลอร้องเฮ้ยร้องไว้ออกมาอย่างลืมตัวถอยหลังออกห่างจากห้องนั้น2-3 ก้าวแค่ลมพัดหน้าเชพูดขึ้นเพื่อนๆทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครตอบอะไรเชก็ก้าวขาผ่านเข้าไปข้างในห้องอย่างรวดเร็วจนเพื่อนๆรีบก้าวเดินตามเข้าไปภายในห้องว่างเปล่ามีแค่เตียงไม้ที่สร้างขึ้นติดกับผนังด้านทิศตะวันออกเตียงใหญ่ทุกคนลองขยับดูจึงได้รู้ว่าเตียงนี้ทำติดกับตัวบ้านขยับเขยื้อนไม่ได้เลยข้างเตียงบนหัวนอนเป็นตู้ไม้ใบใหญ่ตั้งอยู่นอกนั้นไม่มีอะไรนอกจากหยากใยแมงมุมที่มีอยู่มากมายเพราะขาดการดูแลไปห้องอื่นเถอะเชพูดชวนเพื่อนขึ้นทุกคนพยักหน้าและหันหลังกลับเพื่อเดินออกจากห้องแรกนี้ไปแต่แล้วทุกคนก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อจู่ๆประตูตู้ใหญ่ก็เปิดพรวดออกพร้อมกันอย่างแรงแล้วก็มีอะไรบางอย่างกลิ้งคลุกๆไฟฉายทุกกระบอกสาดไปที่วัตถุประหลาดนั้นพร้อมกันแล้วทุกคนก็ถอนหายใจออกมายาวๆอย่างโล่งใจเพราะว่าสิ่งที่กลิ้งออกมาจากตู้นั้นเป็นมะพร้าวแห้งลูกหนึ่งที่กลิ้งไปหยุดอยู่ตรงหน้าประตูพอดีเชเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็หยิบขึ้นมาพร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆแล้วพูดว่าใครเอามะพร้าวห้าวนี้มาเก็บไว้ในตู้บนบ้านวะแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างชอบใจพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองไปที่เพื่อนทั้ง4 คนแล้วเชก็ต้องแปลกใจเมื่อเพื่อนๆของเขาตอนนี้เหมือนทุกคนจ้องมองไปที่มะพร้าวห้าวที่อยู่ในมือของเขานั้นแล้วก็แสดงอาการตกใจเดินถอยห่างออกจากตัวเขาพวกเองเป็นไรวะเชพูดขึ้นไม่มีคำตอบใดๆจากเพื่อนทั้ง4มีเพียงอาการที่เพื่อนทั้ง4แสดงคือการชี้มือไปที่ลูกมะพร้าวห้าวที่เชถืออยู่เชมองดูเพื่อนๆแล้วก็ก้มลงมองลูกมะพร้าวห้าวในมือของตนสิ่งที่เขาเห็นอยู่ในมือของเขาตอนนี้ก็คือเด็กทารกที่มีสายรกมีเลือดอยู่ท่วมตัวเด็กตัวน้อยๆยังไม่ลืมตาเลยเด็กเหมือนนอนขดอยู่ในท้องของแม่ฉะนั้นเชร้องเฮ้ยแล้วก็โยนเด็กทารกนั้นลงพื้นทันทีเชตาเบิกโพรงถอยหลังเข้ามารวมกับกลุ่มเพื่อนๆที่ยืนตกตะลึงอยู่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ทำอะไรเสียงเหมือนประตูเปิดออกแรงๆจนบานประตูชนกับผนังบ้านก็ดังขึ้นพร้อมกัน 2-3 ครั้งทุกคนยังตัวแข็งทื่อจ้องมองภาพของเด็กทารกน้อยที่กองอยู่กับพื้นนั้นแล้วหูของทุกคนก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้ชายและผู้หญิงแว่วมาทางทิศตะวันตกพร้อมกับเสียงเดินมาบนพื้นเรือนที่ลั่นออดแอดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ทุกคนมองหน้ากันเหมือนจะปรึกษากันว่าจะเอาไงต่อแต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากของคนทั้ง5นั้นเลยเชหันไปบอกกับทุกคนว่าวิ่งออกจากที่นี่แต่ทุกคนก้าวขาได้ไม่ถึง2 ก้าวก็ต้องหยุดชะงักลงอย่างรวดเร็วเมื่อหน้าประตูปรากฏร่างของผู้ชายผมสั้นเกรียนร่างกำยำสูงใหญ่ถอดเสื้อใส่แค่กางเกงผ้าแพรสีดำยืนขวางประตูอยู่แสแยะยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็นข้างหลังของเขาเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดเสื้อคอกระเช้าแขนตุ๊กตาผ้าถุงสีดำทั้งชุดยืนอยู่ไม่ห่างแต่ทั้ง5คนเห็นได้อย่างชัดเจนผู้หญิงคนนั้นยืนแสแยะยิ้มเยือกเย็นเหมือนกันอยากเห็นผีสมใจพวกมึงแล้วลูกกูเหงาพวกมึงมาเป็นพี่เลี้ยงลูกชายกูก็แล้วกันเมื่อชายที่ถอดเสื้ออยู่หน้าประตูพูดจบเจ้าเด็กน้อยที่กองอยู่กับพื้นก็ดิ้นคลุกคลักลืมตาแดงโพลงขึ้นพร้อมกับพลิกตัวคลาน4 ขาเหมือนทารกแรกเกิดหัวเราะคิกคักอย่างชอบอกชอบใจทำท่าเหมือนจะกระโดดเข้าใส่คนทั้ง5อย่างซุกซนทุกคนถอยหลังไปชนกับผนังบ้านทางทิศตะวันออกอย่างไม่รู้ตัวพลันนั้นเชก็มองเห็นหน้าต่างห้อง2 บานใหญ่เขารีบเอามือผลักหน้าต่างนั้นให้เปิดออกเร็วดังความคิดเขากระโดดออกทางหน้าต่างห้องนั้นมายืนอยู่ชานบ้านด้านนอกทันทีพร้อมกับตะโกนขึ้นสุดเสียงว่าออกมาทางหน้าต่างเร็วเสียงร้องของเชทำให้เพื่อนๆได้สติรีบกระโดดตามกันออกมาอย่างรวดเร็วดีแต่ว่าหน้าต่างห้องนั้นไม่สูงมากโบกับแนนจึงปีนตามออกมาได้ไม่ยากเมื่อทุกคนออกมานอกชานกันครบหมดแล้วเชก็ตะโกนขึ้นอีกว่าวิ่งพร้อมกับก้าวขาตรงไปยังบันไดอย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องหยุดชะงักลงอย่างกระทันหันทำให้เพื่อนๆที่ตามมาชนท้ายกันดีแต่ว่าแค่เซเพราะชนไม่แรงไม่ได้พากันล้มกระจัดกระจายหยุดทำไมวะดนและวิทย์ถามขึ้นเกือบพร้อมกันแต่คำตอบก็อยู่ข้างหน้าแล้วโดยที่เชไม่ต้องตอบเพราะที่เชหยุดนั้นเพราะว่าบันไดไม่มีเพียงแต่ซากบันไดที่ผุกร่อนจนไม่มีเขาโครงว่าเป็นบันไดอยู่เลยอ้าวทุกคนร้องขึ้นเกือบพร้อมกันเอาไงดีโบกับแนนถามขึ้นด้วยการตื่นกลัวสุดขีดแทบจะตั้งสติไว้ไม่ได้แล้วโดดพร้อมพูดเชก็ก้าวขากระโดดลงจากบ้านหลังนั้นทันทีเมื่อลงไปถึงพื้นเขาก็ล้มกลิ้งไปข้างหน้าเพราะบ้านหลังนี้สูงประมาณ3 เมตรได้สมกับเป็นพวกบ้าระห่ำท้าผีเพื่อนทั้ง4กระโดดตามเชลงไปข้างล่างอย่างไม่ลังเลเลยทุกคนล้มลุกคลุกคลานอยู่กับพื้นดินเมื่อลุกขึ้นมาได้จุดหมายของทุกคนก็คือทางออกที่พวกตนเดินเข้ามานั่นเองเชและเพื่อนๆก้าวขาวิ่งด้วยเรี่ยวแรงที่มีแต่ปรากฏว่าเมื่อวิ่งมาได้สักพักสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านั้นไม่ใช่ประตูไม้ที่ผุพังเหมือนที่เข้ามาแต่เป็นต้นไม้ใหญ่หลายต้นขึ้นล้อมรอบมีเถาวัลย์พันเกี่ยวดูรกครึ้มไปหมดทุกคนยืนตกตะลึงตาค้างทำอะไรไม่ถูกแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยือกเย็นของผู้หญิงผู้ชายและเสียงเด็กทารกหัวเราะอย่างชอบใจทุกคนหันหลังกลับไปมองอย่างรวดเร็วสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือวัตถุกลมๆกลิ้งคลุกอยู่บนพื้นดินเบื้องหน้าและร่างสูงดำทะมึนที่เห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงและผู้ชายเป็นเงาดำทะมึนสูงท่วมบ้านไม้เก่านั้นตาแดงกำชี้มือมาทางกลุ่มคนทั้ง5พร้อมกับพูดว่าบอกเป็นพี่เลี้ยงลูกกูแล้วทุกคนก็เห็นเงาดำ2 เงานั้นยื่นมือใหญ่โตเข้ามาหาทุกคนเชและเพื่อนๆก้าวถอยหลังออกไปอย่างลืมตัวจนหลังของทุกคนชนเข้ากับพุ่มไม้ที่อยู่หน้าบ้านสายตาของเชก็เหลือบไปเห็นศาลพระภูมิไม้เก่าหน้าบ้านหลังนั้นเชก็พนมมือขึ้นแล้วก็พูดละล่ำละลักออกมาว่าท่านเทวาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่ช่วยพวกเราด้วย
ถ้ารอดชีวิตไปได้ในวันนี้พวกเราจะเตรียมของมาเส้นไหว้อย่างดีและจะไม่ท้าผีที่ไหนอีกช่วยพวกเราด้วยครับทุกคนที่เห็นเชทำก็ทำตามยกมือพนมไหว้พูดร้องขอเหมือนที่เชพูดแต่เหมือนกับว่ามันไร้ผลความรู้สึกของทุกคนตอนนี้เหมือนหายใจไม่ออกมันอึดอัดมันบีบรัดไปทั่วร่างกายไม่นานความรู้สึกของทั้ง5 คนก็ดับวูบไปแต่ก่อนที่ทุกคนจะสิ้นสติไปเหมือนว่าหูทุกคนแว่วๆได้ยินเสียงดังๆว่าหยุดก้องอยู่ในหัวของพวกเขาแล้วสติของทุกคนก็ดับวูบไปตายไหมวะเป็นไงบ้างเสียงเอะอะโวยวายอยู่บริเวณหน้าบ้านร้างนั้นชาวบ้านหลายคนกำลังเขย่าปลุกเชและเพื่อนๆไม่นานเชก็ลืมตาขึ้นช้าๆสิ่งที่เขามองเห็นตอนนี้คือกลุ่มของชาวบ้านหลายคนกำลังเขย่าปลุกเพื่อนๆของเขาอยู่และคนที่พยุงเขาอยู่เป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งเขาถามเชขึ้นว่าไหวไหมพ่อหนุ่มเชมองหน้าเขาแล้วพยักหน้าเชค่อยๆลุกขึ้นมองไปรอบๆก็พบว่าบริเวณที่พวกเขานอนสลบอยู่เป็นศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่งหน้าบ้านร้างเมื่อเขามองย้อนกลับไปยังบ้านร้างนั้นเขาก็ต้องตกใจเพราะสภาพที่เขาเห็นตอนนี้มันเป็นเสาไม้ผุๆเก่ามากๆมีเถาวัลย์ขึ้นล้อมรอบเต็มไปหมดสภาพแบบนี้ไม่มีทางที่เขาและเพื่อนๆจะเดินขึ้นไปได้อย่างแน่นอนไม่นานเพื่อนๆของเชก็ได้สติทุกคนสังเกตรอบตัวเหมือนกับเชและความคิดในตอนนี้ก็คงไม่ต่างไปจากเชชาวบ้านหลายคนพูดขึ้นว่าพวกเรากลับเข้าหมู่บ้านกันเถอะอยู่ตรงนี้นานๆไม่ดีพร้อมพูดก็พากันหันหลังเพื่อจะเดินกลับเข้าหมู่บ้านแต่เชกับเพื่อนๆนั่งคุกเข่าลงหน้าศาลไม้เก่านั้นพนมมือท่วมหัวพูดขึ้นเกือบพร้อมกันว่าขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะครับพรุ่งนี้เราจะเอาของมาเส้นไหว้พูดจบก็พนมมือยกขึ้นท่วมหัวลุกเดินตามชาวบ้านเข้าไปในหมู่บ้านเชและเพื่อนๆเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดให้ชาวบ้านฟังพร้อมกับบอกว่าพวกผมอยากจะทำบุญใหญ่ที่บ้านร้างนั้นและจะบูรณะศาลไม้เก่านั้นไว้เป็นที่สักการะบูชาเงินทุนหลักพวกเราจะออกเองแต่ต้องขอความร่วมมือจากชาวบ้านให้นิมนต์พระและช่วยในการจัดพิธีตอนแรกชาวบ้านก็ไม่เห็นด้วยแต่นายบ้านครุ่นคิดอยู่ครู่ก็ตอบตกลงเมื่อทำการบูรณะศาลไม้เก่านั้นทำความสะอาดพื้นที่รอบๆจนศาลเก่านั้นดูใหม่และน่าเลื่อมใสขึ้นมาบรรยากาศน่ากลัวเหมือนแต่ก่อนก็หายไปที่สำคัญเชและเพื่อนๆทำบุญอุทิศให้กับผี3 ตนที่พวกเขาเจอพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้เป็นบ้านร้างมานานมากจนไม่มีใครรู้ประวัติว่าใครเป็นเจ้าของที่สำคัญมีหลายคนที่หมายจะมาจับจองเป็นเจ้าของแต่ก็อยู่ไม่ได้ล้วนเจออาถรรพ์จนแทบเอาชีวิตไม่รอดรายสุดท้ายที่หมายจะยึดครองที่ตรงนี้เป็นหมอผีแก่วิชาสุดท้ายหมอผีก็สังเวยชีวิตไปแต่ไม่ได้ตายในหมู่บ้านนี้ตายอยู่ที่อีกหมู่บ้านก่อนตายพร่ำเพ้อแต่ว่าไม่เอาแล้วและตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้อีกจนพวกเขามาคิดท้าผีในครั้งนี้นั่นเองหลังจากเชและชาวบ้านทำบุญอุทิศให้กับเจ้าบ้านเจ้าที่ในศาลร้างนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหตุการณ์สยองผีหลอกหรือเหตุการณ์ที่น่ากลัวในบ้านหลังนี้ก็หายไปเพราะไม่มีใครโดนผีหลอกยามค่ำคืนดึกดื่นในบริเวณบ้านหลังนี้อีกเลยล่าสุดบ้านหลังนี้ได้กลายเป็นสำนักสงฆ์ใหม่ที่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจาริกธุดงค์มาเจอได้พัฒนาให้บริเวณบ้านร้างหลังนี้กลายเป็นที่ปฏิบัติธรรมของสาธุชนชาวบ้านทั้งใกล้และไกลที่มีจิตใจฝักใฝ่ในธรรมะได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติกันบริเวณบ้านหลังนี้โดยรวมแล้วมีถึงเกือบ20 ไร่ป่าไม้ใหญ่ยังอยู่ครึ้มไปหมด
จึงเหมาะที่จะเป็นที่ฝึกกรรมฐานได้เป็นอย่างดีเลยครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าจิตผวาจากทางบ้านมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณท่านที่เป็นต้นเรื่องนะครับที่นำเรื่องเล่าดีๆมาให้ช่องไทยสารแนนำเสนอเพื่อความบันเทิงเป็นกำลังใจให้ช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ